มือหน่อยน้องเกลค่ะจับมือหน่อยจับมือหน่อยให้ไปหน่อยเร็วน้องเกลน้องเกลใครจับมือหน่อยค่ะน้องเกลจับมือหน่อยเขาจับน้องเกลกี่ขวบแล้วคะ3 คือไปโรงเรียนสนุกไหมคะไปโรงเรียนสนุกไหมคะน้องเกลไปโรงเรียนสนุกไหมคะสนุกไหมไปกิน